ผู้ป้องกันพายุคอมมานเดอร์ทาวาอัคทีฟบรรกาศ1 เทิร์นเลือกการ์ดที่มีชื่อเหมือนการเป็นเครื่องที่ตัวคุณ1 ใบและหงายก็เป็นนั้นเลือกในกล่องของคุณไม่เกิน1 ใบจะจบเทิร์นยืนยันแล้วความสามารถแล้ว5,000แล้วความสามารถบันทึกเอกาศหรือนี้สามารถโจมตีถอยหลังได้เมื่อจบเทิร์นนี้ความสามารถออโต้บรรกาศเจเนเรชั่นเป็น3เฟส4เท่านั้นเมื่อนี่ของคุณโจมตีบรรกาศเลือกในกล่องคุณคู่แข่งไม่เกิน3 ใบคู่แข่งเลือกดีใช้ในกล่องของตัวเองจากสูงที่เลือกที่เหนือนั้นทั้งหมด